อ้าวสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องทีสิทธ์เนาะแต่เราจะพูดถึงเรื่องจุดเริ่มต้นของทีสิทธ์กันนะครับว่าเราจะเริ่มต้นทีสิทธ์ยังไงให้มันเจ๋งๆเนาะให้มันรอดนะให้มันไปถึงจุดจบได้สวยงามนะครับทีสิทธ์เนาะทีสิทธ์เนี่ยภาษาไทยมันแปลว่าวิทยานิพนธ์เนาะทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วแหละแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยนะผมมีคำขยายความของทีสิทธ์มาให้เพิ่มเติมนะครับทีสิทธ์เนี่ยมันคือการยืนยันความคิดหรือการออกแบบอะไรบางอย่างเนาะที่โคตรเจ๋งในทางของเรานะครับนะเสร็จแล้วเรามาดูกันว่าเราจะเริ่มต้นทีสิทธ์ของเราได้อย่างไรเนาะจุดเริ่มต้นของทีสิทธ์เนี่ยเราควรจะเริ่มต้นจากความอยากนะครับความอยากเนี่ยไม่ใช่เท่ากับความชอบเนาะคือสมมุติว่าเราชอบเล่นกีตาร์เราทำทีสิทธ์เกี่ยวกับ Product Design เนี่ยเราถามว่าเราอยากทำกีตาร์ไหมเราอยากไปนั่งใส่ไม้ไหมดูดีๆว่าเราชอบเล่นกีตาร์แต่เราอยากทำกีตาร์หรือเปล่ามันคนละอย่างกันนะครับเราชอบฟังดนตรีอ่ะแต่เราไม่ได้อยากทำอะไรเกี่ยวกับดนตรีเนาะเพราะงั้นเราดูที่ความอยากของเราเนาะเราอยากอะไรเสร็จแล้วจุดเริ่มต้นเราเนี่ยอยู่ที่ความอยากปุ๊บเราจะทำไงต่อเราดูว่าที่มาของความอยากนั้นน่ะมาจากไหนนะครับหรือว่าเราลองเขียนอะไรก็ได้เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราอยากนั้นนะอย่างเช่นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่เราเห็นอยู่ทั่วไปไหมมันเกิดจากคำถามไหมหรือมันเกิดจากประเด็นอะไรที่เรามองเห็นว่าเฮ้ยมันน่าจะทำอะไรได้สักอย่างมันอาจจะเจ๋งมากก็ได้นะเราลองเขียนมันออกมาเนาะว่ามันเกิดขึ้นอะไรขึ้นนะครับเสร็จแล้วผมอยากจะให้ดูว่าจุดเริ่มของเราเนี่ยจะมีจุดจบอย่างไรอย่างเช่นว่าสมมุติว่าผมจะพูดในแนวทางของงานสถาปัตยกรรมแล้วกันเนาะจากจุดเริ่มของเราเนี่ยจะไปจุดจบด้วยสถาปัตยกรรมได้อย่างไรเนาะจุดจบเนี่ยมันจะต้องเป็นจุดจบที่เบลอๆอยู่นะครับมันจะไม่จุดจบที่มันชัดเจนขนาดนั้นเนาะถ้าเราเห็นจุดจบชัดเจนแล้วเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะเพราะมันก็จบแล้วนี่มันก็ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมไม่ได้เนาะจุดจบมันจะต้องเบลอๆเห็นหน่อยเห็นแบบเหลือบๆอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจเนาะเราลองยกตัวอย่างเนาะสมมติว่ามีเด็กคนนึงบอกว่าโอ้โหมลพิษในเมืองเนี่ยมันเยอะมากเลย PM 2.5กำลังมาแรงมากเราจะแก้ปัญหามลพิษด้วยสถาปัตยกรรมอย่างไรมันก็แปลกๆป่ะจุดจบของสถาปัตยกรรมจะเป็นยังไงจะใช้เป็นอาคารเครื่องฟอกอากาศเหรอเราจะแก้ปัญหามลพิษด้วยสถาปัตยกรรมไหมผมว่ามันไม่น่าได้เนาะยกเว้นจะเป็นอาคารฟอกอากาศนะครับเหมือนที่ประเทศจีนนะคำถามของเราจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยมันจบด้วยสถาปัตยกรรมได้ไหมแล้วเราอยากทำมันไหมถ้าเกิดว่าเรานึกไม่ออกหรือมันจบไม่ได้เราเก็บคำว่ามลพิษนี้ไว้ในใจก่อนแล้วเรามาลองดูอันอื่นลองใช้คำอื่นลองใช้วิธีการอื่นซิว่ามีอะไรที่เราอยากทำอีกไหมผมเปลี่ยนใหม่เป็นคำว่าการเพิ่มต้นไม้เนาะมลพิษอยู่ในใจเนาะจุดจบเป็นสถาปัตยกรรมได้ไหมอืมก็เฮ้ยมันก็น่าจะเป็นไปได้เนาะแบบอาคารที่มีต้นไม้หรือว่ามีต้นไม้เป็นส่วนหนึ่งของงานสถาปัตยกรรมก็อาจจะเป็นไปได้เนาะก็ดูน่าสนใจดีนะเพราะงั้นโอเคเก็บไว้พอว่าเรามีแค่คำว่าเพิ่มต้นไม้อย่างเดียวเนี่ยไม่พอเราลองขยายสิว่าเราจะเพิ่มต้นไม้ยังไงเพิ่มต้นไม้ที่ทางเท้าไหมในกรุงเทพก็มีอยู่นะเพิ่มต้นไม้ที่ทางเท้าแต่เราจะเพิ่มต้นไม้อย่างมีคุณภาพเพื่อจะลดปัญหามลพิษเฮ้ยมันก็ดูเป็นไปได้เนาะแต่ลองคิดดูดีๆนะครับว่าจุดจบในงานสถาปัตยกรรมเราเนี่ยโอ้โหผมจะต้องศึกษาทั้งเมืองเลยหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าต้องไปทางแนวถนนตลอดเลยเราอยากทำอันนั้นไหมผมสำหรับผมนะผมอาจจะผมไม่ชอบผมไม่ได้อยากไปศึกษาทั้งเมืองขนาดนั้นนะผมอยากจะทำเป็นแค่ที่หนึ่งก็พออะไรเงี้ยเปลี่ยนไม่เอาละไม่เอาทางเท้าเอาเป็นคำว่าเพิ่มต้นไม้ในเมืองแล้วกันอาจจะเป็นมุมใดมุมหนึ่งของเมืองหรือเป็นสถานที่ใดสถานที่หนึ่งในเมืองอะไรเงี้ยก็น่าจะโอเคเริ่มเข้าเขาแล้วคราวนี้ผมก็คิดไปต่อว่าเราอยากจะให้งานของเราเป็นยังไงต่อลองนึกคำไปอยากให้คนมาพักผ่อนก็ดีนะให้คนมาพักผ่อนมีต้นไม้เยอะๆในสถานที่ในเมืองเฮ้ยอาจจะเจ๋งก็ได้เนาะเราเริ่มเห็นเขาของงานสถาปัตยกรรมเราคร่าวๆแล้วเนาะว่าคนจะมาใช้ทำอะไรอยู่ในบริเวณของเมืองแล้วก็มีต้นไม้เยอะๆอะไรอย่างนี้เนาะเสร็จแล้วมันยังไม่พอนะครับมันยังไม่ชัดเจนนะครับการทำวิทยานิพนธ์การเริ่มวิทยานิพนธ์เนี่ยเราจะต้องขยายมันเข้าไปอีกคราวนี้ผมจะลองขยายคำว่าเพิ่มต้นไม้ดูซิว่าเพิ่มต้นไม้ของผมเนี่ยมันหมายความว่าอะไรหรือว่ามันมีความเจ๋งยังไงเนาะภ
พิ่มต้นไม้ของผมเนี่ยอาจจะแบบว่าเฮ้ยเพิ่มเป็นพื้นที่เสพต้นไม้ในรูปแบบต่างๆมีต้นไม้หลายๆแบบมีทั้งดอกไม้ต้นไม้แนวตั้งไม้ยืนต้นมีไม้ผลด้วยไหมไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ว่าก็มีต้นไม้หลายๆแบบเนาะเราอาจจะแบบว่าไปต่อไม่ถูกแล้วยังไงดีวะเรากลับไปมองที่จุดเริ่มต้นของเราข้างบนเนาะที่เราเก็บไว้ในใจเมื่อกี้ที่มาของเรามาจากมลพิษเนี่ยเราคิดดีๆสิว่าจริงๆแล้วมันคือมลพิษเหรอหรือว่ามันยังไงต่อจริงๆแล้วอยากให้คนเนี่ยสดชื่นหรือเปล่าเราอยากให้คนสดชื่นเราอยากให้คนแบบมีพื้นที่ชิลๆช้าๆเพลินๆไหมก็อาจจะเป็นไปได้นะแล้วผมคิดว่าอาจจะเป็นประเด็นที่เวิร์กกว่าคำว่ามลพิษด้วยซ้ำพอเรากลับไปลิสต์ที่มาของเราได้ปุ๊บเนี่ยเราลองกลับมาดูที่คำว่าต้นไม้ของเราสิเฮ้ยอ๋อเราอยากได้กิจกรรมช้าๆเนาะหลายๆแบบเนาะมีพื้นที่พักผ่อนหลายๆแบบอยู่ในเมืองมีพื้นที่ออกกำลังกายในเมืองมีตลาดในสวนที่อยู่ในเมืองคนมาซื้อของกันในสวนอะไรเงี้ยต้นไม้เขียวๆเย็นๆมีบ่อน้ำอะไรก็ว่าไปเนาะเนี่ยพอเท่านี้นะครับเราเริ่มเห็นจุดจบของเราแล้วเราเริ่มเห็นสถาปัตยกรรมสุดท้ายของเราแล้วให้มันเป็นพื้นที่ที่แบบธรรมชาติเยอะๆแน่เลยเนี่ยนะครับแค่นี้เราก็สามารถเริ่มต้นงานสถาปัตยกรรมได้แล้วเนาะแล้วคราวนี้เราลองมาดูดีๆนะครับว่าสิ่งต่างๆที่ผมลิสต์ขึ้นมาเนี่ยมันถูกแบ่งเป็นส่วนๆได้เนาะอย่างแรกไอ้ด้านบนเนี่ยที่มาสดชื่นช้าๆชิวๆเพลินๆเนี่ยมันคือที่มานะครับเฮ้ยในเมืองของคนของเราตอนนี้มันไม่มีพื้นที่อากาศบริสุทธิ์นะมันมีน้อยเรามีแต่ห้างมีแต่อะไรพวกนี้เนาะเราเลยต้องการที่จะเพิ่มต้นไม้หรือว่าพื้นที่ทางธรรมชาติเข้าไปในเมืองเพื่อให้คนมาได้พักผ่อนมากขึ้นแล้วก็มีการพักผ่อนที่แบบมีหลายๆรูปแบบคนจะได้ไม่เบื่อแน่เห็นปะผมพูดมาแค่นี้เราเริ่มเห็นแล้วปลายทางของเราเนี่ยจะประมาณไหนเนาะมันมีไอเดียที่เป็นวุ้นในปลายทางแล้วนะครับแต่ยังไม่เห็นชัดเจนนะครับยังไม่เห็นชัดเจนนะว่าจะเป็นอาคารสูงไหมหรือว่าเป็นสวนสาธารณะแบนๆหรือว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ามันมีแนวทางในการทำงานแล้วนะครับเนาะเรามาดูที่ตรงนี้เนาะเมื่อกี้ผมลิสต์ค่อยๆลิสต์ขึ้นมาทีละอย่างเนี่ยมันมีพื้นฐานตรงนี้แหละครับว่าไอเดียของเราคืออะไรเราอยู่บริเวณไหนในการใช้งานเราเป็นยังไงหรือเกี่ยวข้องกับคนอย่างไรเนาะมันมีเหตุผลพวกนี้นะครับกำกับอยู่เสร็จแล้วเวลาถ้าเราคิดอะไรไม่ออกเนี่ยเราลองนึกดูสมมุติเรามีไอเดียอะไรบางอย่างขึ้นมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราไปไม่ถูกแล้วเนี่ยลองนึกดูว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนวะจะไปตั้งตรงไหนวะคนมันจะมาใช้ยังไงวะหรือว่าคนมันจะมีเกี่ยวข้องอะไรกับงานของเราหรือว่าที่มาเรายังไงกันแน่อะไรอย่างนี้เนาะเราลองคิดถึงประเด็นพวกนี้นะครับมันทำให้เรา drive งานของเราไปได้เนาะเสร็จแล้วประเด็นพวกนี้มันยังไม่ได้หมดแค่นี้นะมันจะมีพวกเรื่องที่เกี่ยวกับการสร้างการก่อสร้าง material หรือว่าเรื่องเทคโทนิกเรื่องของรูปร่างอาคารเรื่องของฟอร์มต่างๆอะไรแบบนี้เป็นจุดเริ่มต้นของงานเราได้เนาะตอนเราเริ่มต้นเนี่ยไม่ต้องเริ่มจากที่มาก็ได้นะครับเราจะเริ่มจากที่ตั้งก่อนก็ได้เนาะเราจะเริ่มจากอะไรก็ได้นะครับการที่ผมเขียนให้มันให้ดูข้างต้นเนี่ยเพิ่มต้นไม้มลพิษเนี่ยมันก็เป็นแค่หนึ่งในสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเล่นๆลอยๆเนาะแล้วเราสามารถจะเริ่มต้นจากอะไรก็ได้นะครับเราจะสลับสับเปลี่ยนยังไงก็ได้เนาะมันเป็นงานของเรานะครับในทางของเราเนาะเราค่อยๆร่างมันได้นะครับจุดเริ่มต้นของงานสถาปัตยกรรมนะครับมันก็จะแบ่งเป็น4ส่วนอันนี้แหละที่ตั้งเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับฟอร์มเกี่ยวกับผู้ออกแบบเนาะ4-5 อย่างเนี่ยนะครับเนาะเสร็จแล้วจะมีปัญหาอีกอันนึงเนาะเขียนที่มาเยอะมากวกวนไปหมดปัจจุบันในเมืองมีมลพิษเยอะรถติดคนมีความเครียดโอ้โหคราวนี้ที่มาเต็มไปหมดเลยแล้วลองนึกดูนะว่าพอมันมีที่มาเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ยจุดจบในงานสถาปัตยกรรมเราจะเป็นยังไงโหสถาปัตยกรรมเราจะเจ๋งมากแก้ทั้งมลพิษทั้งรถติดทั้งความเครียดทั้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเนี่ยได้เนี่ยไม่มันยากเนาะมันอาจารย์ก็จะงงนะครับว่าเราจะทำงานเป็นในทางไหนกันแน่เนอะเพราะงั้นเราสรุปที่มาให้มันชัดเจนนะให้มันสรุปง่ายๆเนอะแล้วเราลองนึกอยู่ตลอดนะครับว่าสิ่งที่เราเขียนเริ่มต้นมาเนี่ยจุดจบในงานของจุดจบงานสถาปัตยกรรมนะเราจะประมาณไหนแต่มันต้องเบลอๆอยู่เนาะมันจะไม่ชัดเจนนะครับยกตัวอย่างก็ได้อย่างเช่นว่าคนเริ่มงานจากศาสนาพุทธเนี่ยจุดจบมันจะเป็นยังไง
ลองนึกดูดิเป็นวัดหรือเปล่าเราพูดเกี่ยวกับพิธีกรรมเหรอเราพูดเกี่ยวกับพระสงฆ์ไหมหรือว่าไม่เอาเราไม่อยากทำวัดอะเราอยากจะทำอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่วัดเราอยากทำพื้นที่ที่พูดถึงคำสอนของศาสนาพุทธพื้นที่วิปัสสนาหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะเอาหลักคำสอนของเขามาแปลงเป็นพื้นที่ที่ให้คนไปทำอะไรในนั้นก็ว่าไปอะไรแบบนี้เนาะหรือบางคนอาจจะเริ่มต้นจากไม้ไผ่จุดจบเราเป็นยังไงไม้ไผ่เราทำอะไรได้บ้างวะเรามีแค่ไม้ไผ่เนี่ยเราไม่เห็นจุดจบเนี่ยแสดงว่าทิศทางเรายังไม่ชัดเจนยังกว้างอยู่เราลองเอามาดูดิไม้ไผ่ในการก่อสร้างที่รวดเร็วไม้ไผ่ในการก่อสร้างอาคารชั่วคราวไม้ไผ่ในการก่อสร้างอาคารสูงอะไรแบบนี้ไหมเราจะเริ่มพอเราเริ่มขยายคำว่าไม้ไผ่ของเราออกมาเนี่ยเราจะเห็นจุดจบที่ชัดเจนมากขึ้นนะแต่มันก็ยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นเนาะแต่ไม่ใช่ว่าไม่เห็นจุดจบเลยนะครับเนาะเราจะเข้าใจเนาะเริ่มต้นด้วยคำว่าหอพักพอพูดถึงหอพักปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นจุดจบที่ชัดเจนชัดมากชัดเกินไปเนาะชัดเจนเกินไปเพราะฉะนั้นเราลองย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของการทำทีสิทธ์นะหอพักเราเจ๋งยังไงเท่ยังไงมันช่วยอะไรมันเฟี้ยวยังไงเนาะที่เราอยากทำหอพักเนี่ยเพราะว่าอะไรกันแน่เราอาจจะแบบว่าตั้งคำถามเกี่ยวกับหอพักว่าหอพักที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเจอโควิดเจออะไรก็ไม่สนใจเราอยู่ได้ในหอพักนั้นเป็นหอพักที่มีทั้งการเกษตรกินอยู่ยามีครบอันนี้ก็เริ่มเป็นประเด็นที่น่าสนใจเนาะแล้วก็มีจุดจบที่ยังเบลอๆอยู่นะครับเป็นหอพักที่ไม่เคยมีในโลกพอเข้าใจนะครับเนาะจากจุดเริ่มจนถึงจุดจบเนี่ยระหว่างทางเนี่ยมันคือการทำโปรแกรมในการออกแบบของเราเนาะแล้วก็เข้าสู่กระบวนการออกแบบของเราคือขั้นตอนต่อๆไปในการทำวิทยานิพนธ์นะครับพอเรามีโปรแกรมแล้วเรามีกระบวนการการออกแบบแล้วเนี่ยจุดจบของงานเราก็จะชัดเจนมากขึ้นเนาะชัดเจนจนชัดเจนสุดๆเลยแหละ Presentation ครบแล้วมีโมเดลเรียบร้อยอะไรแบบนี้เนาะจุดจบของเราเนี่ยก็จะต้องย้อนกลับไปตอบคำถามเริ่มต้นหรือว่าจุดเริ่มของเราให้ได้นะครับงานวิทยานิพนธ์เราจะสมบูรณ์แล้วก็จบอย่างสวยงามเนาะนะครับเสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของงานวิทยานิพนธ์นี่แหละจุดเริ่มต้นของทีสิทธ์นะก็คือการยืนยันความคิดในการออกแบบเนาะที่โคตรเจ๋งนะครับโคตรเจ๋งในทางของเรานะผมขอย้ำคำว่าโคตรเจ๋งนะครับถ้าเกิดว่าวิทยานิพนธ์เราห่วยๆเราก็ไม่อยากทำเนาะมันก็ไม่สนุกนะมันไม่น่าทำนะครับถ้าเราเห็นจุดจบที่ชัดเจนเกินไปก็ไม่รู้ว่ามันจะเจ๋งยังไงเนาะหรือว่าถ้าเราคิดว่ามันไม่เจ๋งเลยตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเนี่ยเราจะทรมานไปทั้งปีเลยนะครับไม่แย่เนาะเพราะงั้นผมคิดว่าเราเริ่มต้นด้วยความอยากที่โคตรเจ๋งเพื่อทำวิทยานิพนธ์ที่โคตรเจ๋งนะครับสวัสดีครับ